อยากรู้ไหมคะว่าอยู่บ้านหรืออยู่คอนโดอะไรที่ทำให้คุณรวยกว่ากันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Or Diary นะคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปคุยกันเรื่องท็อปิกที่แบบโหมันต้องแบบสะเทือนวงการแน่เลยก็คืออยู่บ้านหรือว่าอยู่คอนโดเนี่ยอะไรมันทำให้เรารวยกว่ากันบ้านไม่ต้องคิดนานเลยอ่ะไม่ต้องคิดเลยบ้านเลยอ่ะใช่คนอยู่คอนโดอ่ะแล้วคอนโดอพาร์ตเมนต์โรงแรมเงี้ยถามอะไรอย่างดีกัสเคยเห็นคนอยู่คอนโดแล้วรวยขึ้นกี่คนที่ไม่ได้อยู่บนท็อปฟลอร์กัสลองดูคนธรรมดาสามัญที่สมมุติไปซื้อคอนโดแล้วอยู่ชั้น1ถึงชั้น15สมมุตินะหรือชั้น8แล้วรวยขึ้นมีมั้งมะส่วนมากคอนโดก็เป็นมนุษย์เงินเดือนที่นึกออกใช่ปะคือเอาคอมมอนเซนส์เลยนะการที่มีใครสักคนเหยียบหัวเราทุกวันอะอันนี้เป็นคำคิดง่ายๆเลยเอาคิดง่ายๆคือหลายๆคนชอบพูดว่าชอบคอนโดเรายอมรับไหมล่ะคนในสมัยก่อนอะรวยกว่าคนในยุคนี้นะใช่รุ่นพ่อรุ่นแม่เพราะว่าคนยุคนี้เราชอบอยู่บนคอนโดแล้วเรามองว่ามันสะดวกแต่จริงๆอะมีคนเหยียบหัวเราทุกวันเลยนะยกเว้นเราขึ้นไปอยู่บนท็อปฟลอร์อยู่ชั้นสุดท้ายของคอนโดเลยชั้นสูงสุดเลยหรือถ้าให้พูดจริงๆอย่างสมมุติว่าพี่อ๋ออยู่ชั้น3ชั้นสุดท้ายข้างบน3ชั้นข้างบนเราจะเห็นเลยว่าบ้านมันใหญ่แอเรียมันเยอะมึงไม่เหยียบหัวกูแน่นอนเราเดินคนละจ้ะไอ้อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรคนพวกนี้ก็จะรวยขึ้นแต่ถ้าคุณซื้ออยู่ข้างล่างอ่ะมึงโดนเหยียบมากี่เท่าไหร่อ่ะกี่ชั้นอ่ะบางทีเขาเอากันอยู่บนหัวเราด้วยอ่ะคนที่อยู่คอนโดทำไงทีเนี้ยคนลุกหมดแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าการก็เคยอยู่คอนโดใช่ไหมก็ต้องบอกว่าถามว่าแก้ได้ไหมม้าไม่ขอพูดว่าแก้100เพราะว่ายังไงอะม้าไม่สามารถลองนึกสภาพดิสมมติชั้นนี้เขากำลังทะเลาะกันคำด่าอยู่บนหัวเราเลยนะแล้วเราจะรอดเหรอม้าก็ไม่สามารถช่วยได้ตรงนี้แต่ม้าผ่อนหนักให้เป็นเบาได้เช่นใช้สีให้ถูกสีให้ถูกจัดฮวงจุ้ยให้ถูกปรับตำแหน่งห้องน้ำปรับตำแหน่งให้ถูกใช่จตุรงคโชคมีเสื้อผ้าอัญมณีพระที่อยู่แล้วก็ชื่อคือถ้าเราตัดคำว่าที่อยู่ออกเรายังเหลืออีก3อย่างที่ช่วยได้ซึ่งถ้าเราใช้มันเต็มอ่ะสมมุติเราใช้มันเต็มแล้วยังได้ครึ่งนึงของที่อยู่อ่ะมาบอกได้เลยว่าเราก็จะมีเงินไปซื้อที่ดินนึกออกปะหรือถ้าให้พูดจริงเวลา3อันที่เหลือณตอนนี้ถ้าบอกว่าเอ้าแล้วกูดูไม่เป็นไปเปิดแอปไม่แต่ว่าก่อนที่จะแบบไปวิธีแก้อย่างบางคนอย่างเงี้ยค่ะฉันมีบ้านอยู่แล้วบ้านปกติฉันก็มีแต่บางทีฉันก็จะไปนอนที่คอนโดบ้างอะไรนี้มันขนาดไหน50คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปนอนคอนโดดวงก็จะโดนเหยียบเข้าใจได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าสมมติว่าแบบเราไปเที่ยวต่างประเทศสักแป๊บเดียวไปนอนโรงแรมอะไรเงี้ยไม่เป็นไรมันไม่ทำงานฮวงจุ้ยทำงาน3เดือนดังนั้นถ้าไม่นอนโรงแรม3เดือนไม่โดนหรอกแล้วถ้าสมมติว่าคนอยากแก้ฮวงจุ้ยแบบต่อให้เขาแบบเขาใช้จตุรงคโชคใช่ไหมคะเขาใช้เปิดแอปทำทุกอย่างแล้วแต่เขาแบบเขามีบ้านด้วยแล้วเขากลับไปนอนบ้านทุกๆวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าแบบได้มันก็ช่วยได้เยอะขึ้นไงใช่แต่ถ้าบ้านนั้นเกิดไม่ดีอ่ะมันดึงนะมันก็จะดึงเดินนะเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ต้องระวังนะจริงๆก็คือมันช่วยได้แต่ถ้าถามอ่ะคือบ้านฮวงจุ้ยเลวกับคอนโดหนักกว่าคอนโดหนักกว่าเยอะสรุปคลิปนี้คนดูขนลุกอย่างเดียวก็สามารถช่วยได้ก็บอกแล้วไปใช้แอปมันก็จะทำให้เบาจากหนักมันก็จะเป็นเบาก็คือใช้ตัวอื่นช่วยแล้วไม่มีแอปเกี่ยวกับบ้านบ้างเหรอคะมีเดี๋ยวเราจะมีรอเวลานิดนึงแต่ถ้าสมมติว่ามีแอปบ้านเนี่ยก็ช่วยได้เลยช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าทีนี้มันจะรู้ว่าสีบ้านใช้ยังไงวางฮวงจุ้ยวางยังไงโต๊ะทีวีวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้มากขึ้นแค่นั้นเองโอเคค่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับ Talk Sense EP นี้พอดีมีคนรีเควสต์มานะคะว่าน้องการทำคลิปให้พี่หน่อยพี่อยากรู้จริงๆเลยว่าบ้านหรือคอนโดอยู่ที่ไหนแล้วรวยกว่ากันคำตอบของเราก็คือบ้านค่ะ